สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเข้าสู่โลกที่มืดมิดและหนาวเหน็บ โลกที่เต็มไปด้วยตำนานอันน่าสะพรึงกลัว เรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตในตำนานพื้นบ้านของชาวอินเดียนแดงเผ่าอัลกอนเคียนในอเมริกาเหนือ ที่มีนามว่าเวนดิโก ในผืนป่าอันกว้างใหญ่และหนาวเหน็บของแคนาดา ยามที่หิมะปกคลุมทุกสิ่งจนขาวโพลน อากาศกัดกร่อนจนถึงกระดูก และความหิวโหยคืบคลานเข้าสู่จิตใจของมนุษย์ มีตำนานเก่าแก่ที่เล่าขานกันมา ถึงวิญญาณร้ายที่อาศัยอยู่ในความมืด ตำนานของสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากความสิ้นหวังและความกระหายที่ไม่สิ้นสุด เวนดิโก เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆของชาวอินเดียนแดนครีที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่า ยามที่ฤดูหนาวมาเยือนอย่างยาวนานผิดปกติ หิมะตกหนาจนการล่าสัตว์เป็นไปไม่ได้ และเสบียงอาหารเริ่มร่อยหรอ ความหนาวกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจและความหิวโหยเริ่มกัดกินจิตใจของผู้คน ในหมู่บ้านนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อคายา เขาเป็นพรานฝีมือดี แต่แม้แต่เขาก็ยังไม่สามารถหาอาหารได้เพียงพอที่จะเลี้ยงครอบครัวอันหิวโหยของเขา ทุกวันคายาจะออกไปล่าสัตว์ แต่ก็กลับมาพร้อมกับความว่างเปล่า ภาพใบหน้าซีดเซียวของภรรยาและลูกๆหลอกหลอนเขาไม่รู้จบ วันหนึ่งคายาตัดสินใจออกล่าสัตว์ลึกเข้าไปในป่าที่ไม่มีใครเคยไปถึง เขาเดินไปเรื่อยๆท่ามกลางหิมะที่ขาวโพลนและต้นไม้ที่ไร้ใบ ความหนาวเยือกเกาะกินไปทั่วร่างกาย แต่ความมุ่งมั่นที่จะหาอาหารให้ครอบครัวก็ยังคงผลักดันเขาไปข้างหน้า เขาเดินไปไม่หยุดเป็นเวลาหลายวัน โดยมีเพียงเสบียงติดตัวเล็กน้อยเท่านั้น แต่ก็ไม่พบสัตว์ป่าแม้แต่ตัวเดียว ความหิวโหยเริ่มกัดกร่อนจิตใจ คายาเริ่มเห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงกระซิบจากความว่างเปล่า ภาพอาหารปรากฏขึ้นในความคิดของเขาอย่างชัดเจน จนเขาแทบคลั่ง วันแล้ววันเล่าที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับความหิวและความหนาว คายาเริ่มรู้สึกว่าตัวเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ความรู้สึกแปลกประหลาดที่ไม่อาจเข้าใจได้เริ่มครอบงำเขา ลึกๆข้างในเขารู้สึกถึงความกระหายบางอย่างที่น่ากลัว ความกระหายในเนื้อ หลังจากคายาหายตัวไปนานหลายสัปดาห์ ผู้เฒ่าของหมู่บ้านก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ผู้เฒ่ารู้ว่าป่าในฤดูหนาวนั้นอันตราย และความขาดแคลนอาหารอาจทำให้มนุษย์ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำได้ พวกเขาเล่าเรื่องราวเก่าแก่เกี่ยวกับจิตวิญญาณแห่งความหิวโหยหรือเวนดิโกให้แก่คนหนุ่มสาวฟัง ตำนานเล่าว่าหากความหิวโหยทำให้มนุษย์กินเนื้อของมนุษย์ด้วยกัน วิญญาณของเขาจะถูกสาปให้กลายเป็นเวนดิโก ร่างกายจะผอมเกร็งราวโครงกระดูก ดวงตาจะเบิกโพลงดุดไฟที่ไหม้ผลาญ ผิวหนังจะซีดเผือดจนเกือบโปร่งแสง ฟันจะแหลมคมราวใบมีดที่ใช้ฉีกเนื้อ และลิ้นของมันจะยาวออกมาอย่างผิดปกติเพื่อเลียเลือด เสียงของมันจะแหบแห้งคล้ายลมหวีดหวิวจากหลุมฝังศพ เท้าของมันจะเหยียบย่ำบนหิมะอย่างไร้ร่องรอย ไม่ต่างจากเสียงที่ยากจะตรวจจับ ความเร็วของมันจะเร็วราวลมพายุ พละกำลังของมันจะมหาศาลเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปหลายร้อยเท่า และที่น่ากลัวที่สุดคือ หัวใจของมันคือก้อนน้ำแข็งที่แข็งกระด้าง ไม่มีหัวใจที่เต้นรนเหมือนมนุษย์ธรรมดา จิตใจของมันจะถูกครอบงำด้วยความกระหายในเนื้อสดใหม่อย่างไม่สิ้นสุด มันจะออกล่าเหยื่อด้วยสัญชาตญาณอันดุร้าย ไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอ มันคือความกระหายที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่เรื่องราวของคายายังไม่จบแค่นั้น วันหนึ่งขณะที่พราน2 คนจากหมู่บ้านออกไปตรวจสอบกับดัก สัญญาณบ่งบอกถึงการปรากฏตัวของพวกมันจะเป็นเสียงเหมือนนกฮูกร้องในยามดึกในป่าที่เงียบสงัด พวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆที่คล้ายกับเสียงหวีดหวิวจากพายุ และกลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงโชยมาตามลม ทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นเงาร่างผอมสูงท่ามกลางปุยหิมะที่ปลิวว่อนไปในอากาศ ร่างกายของมันสูงกว่ามนุษย์ปกติมาก ผิวหนังแห้งกร้านติดกระดูกเหมือนไม่มีชีวิต แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือดวงตาของมันที่ลุกเป็นไฟสีแดงสว่างวาบในความมืดมิด พรานทั้ง2ตกใจสุดขีด พวกเขารีบวิ่งกลับหมู่บ้านด้วยความตื่นตระหนก เล่าเรื่องราวที่พวกเขาได้พบเห็นให้แก่ผู้เฒ่าฟัง ผู้เฒ่ารู้ได้ทันทีว่ามันคืออะไร เวนดิโกได้กลับมาแล้ว
ผู้เฒ่ากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือมันคือคำสาปที่ตามหลอกหลอนเรามานานแสนนานข่าวการปรากฏตัวของเวนดิโกกระจายไปทั่วหมู่บ้านความกลัวคืบคลานเข้าสู่จิตใจของทุกคนผู้คนต่างพากันรวมตัวกันในบ้านจุดไฟกองใหญ่และอธิษฐานขอให้วิญญาณชั่วนั้นไม่มาเยือนพวกเขาหลายวันผ่านไปชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆจากป่าเสียงเหมือนใครบางคนวิ่งอยู่บนหิมะอย่างไร้ร่องรอยและบางครั้งก็เป็นเสียงแหลมสูงที่ฟังดูเหมือนเสียงกรีดร้องของสัตว์ป่าที่ทรมานกลิ่นเน่าเหม็นเริ่มลอยเข้าใกล้หมู่บ้านมากขึ้นเรื่อยๆคืนหนึ่งเป็นคืนที่มืดมิดและหนาวเหน็บที่สุดมีเสียงกุกกักดังขึ้นที่บริเวณขอบป่าลมกระโชกแรงพัดเข้ามาในหมู่บ้านและทุกคนรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูกชาวบ้านต่างรู้ว่ามันมาแล้วเวนดิโกปรากฏตัวขึ้นที่ริมป่าร่างกายที่ผอมแห้งราวโครงกระดูกท่ามกลางแสงจันทร์ที่สลัวทำให้มันดูน่าขนเขื่อนยิ่งนักมันยืนอยู่ตรงนั้นจ้องมองไปที่หมู่บ้านด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟสีแดงเพลิงชาวบ้านบางคนเริ่มกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวบางคนร้องไห้ออกมาสิ่งมีชีวิตที่น่าสยดสยองนั่นเริ่มเคลื่อนที่อย่างช้าๆแต่ด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อมันเคลื่อนที่ไร้เสียงมันพุ่งเข้าหาหมู่บ้านราวกับถูกขับเคลื่อนด้วยความหิวโหยอันบ้าคลั่งดวงตาที่ลุกโชนของมันจ้องมองหาเหยื่อแต่ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากในหมู่บ้านเสียงนั้นไม่ใช่เสียงกรีดร้องแต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและกล้าหาญมันคือเสียงของผู้เฒ่าจงอย่ากลัวผู้เฒ่าตะโกนเวนดิโกเกิดจากความหิวโหยและจะตายจากความอิ่มหนำจงรู้ว่าสิ่งเดียวที่มันกลัวคือความอบอุ่นและการเติมเต็มผู้เฒ่าและพรานผู้กล้าหาญหลายคนออกมายืนประจันหน้ากับเวนดิโกโดยมีหอกที่ปลายหอกลนไฟและกำแพงไฟขนาดใหญ่ที่พวกเขาสร้างขึ้นเพื่อป้องกันหมู่บ้านพวกเขารู้ว่าวิธีเดียวที่จะกำจัดเวนดิโกได้คือการทำให้หัวใจน้ำแข็งของมันละลายหรือไม่ก็เผาผลาญร่างของมันการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดเวนดิโกพุ่งเข้าใส่ชาวบ้านด้วยพลังอันบ้าคลั่งพยายามจะฉีกกระชากเหยื่อแต่ชาวบ้านก็ไม่ยอมแพ้พวกเขาต่อสู้ด้วยความหวังและความสิ้นหวังหอกที่ลุกเป็นไฟถูกแทงเข้าใส่ร่างที่ผอมแห้งของมันกลิ่นเนื้อที่ไหม้เกรียมคละคลุ้งไปทั่วบริเวณขณะที่ไฟเริ่มเผาผลาญร่างของเวนดิโกมันก็ส่งเสียงคำรามที่น่าขนลุกออกมาเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความตกใจอย่างมหันต์ร่างกายของมันเริ่มละลายเผยให้เห็นก้อนน้ำแข็งที่อยู่ภายในหัวใจของมันและเมื่อก้อนน้ำแข็งนั้นเริ่มละลายลงไปเรื่อยๆเวนดิโกก็เริ่มอ่อนแรงลงท้ายที่สุดมันก็ล้มลงสู่พื้นหิมะเสียงคำรามของมันค่อยๆแผ่ลงจนเงียบไปพร้อมกับร่างของมันที่สลายไปในกองไฟที่ลุกโชนอย่างช้าๆหลังจากนั้นทุกคนก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่กลับคืนมาในหมู่บ้านฤดูหนาวที่ยาวนานก็ค่อยๆจบลงและแสงอรุณแห่งความหวังก็ฉายส่องลงมาอีกครั้งเรื่องราวของเวนดิโกคือตำนานที่สอนให้เรารู้ว่าความหิวโหยนั้นเป็นภัยคุกคามที่รุนแรงและสามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวได้แต่มันก็ยังสอนให้เรารู้ว่าแม้ในความมืดมิดที่สุดความหวังความกล้าหาญและความสามัคคีก็ยังคงเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราเอาชนะความสิ้นหวังได้ในที่สุดเพราะท้ายที่สุดแล้วเวนดิโกไม่ได้เป็นแค่สัตว์ประหลาดในตำนานมันคือภาพสะท้อนของความมืดมิดในจิตใจของมนุษย์เองและวิธีเดียวที่จะเอาชนะมันได้ก็คือการไม่ยอมให้ความมืดนั้นเข้าครอบงำเราขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ